เป็นเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับจากด้านพืชพันธุ์ของเราเนี่ยจะเป็นสเปคอย่างไรรวมทั้งผู้ที่ผลิตในโรงกลั่นที่ต้องร่วมมือกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราได้ดำเนินการร่วมกันกับกระทรวงเราเข้าสู่ระดับกระทรวงแล้วการนำไบโอมาใช้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นไบโอดีเซลไม่ว่าจะเป็นท่อต่างๆเนี่ยนะครับก็ทำให้ประเทศเราเนี่ยสามารถมีน้ำมันผลิตได้แล้วก็เราทำให้พืชพันธุ์ที่ราคาไม่ดีจะทำดีขึ้นได้แล้วก็ดีอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วดีการจัดการอย่างต่อเนื่องและก็ดีสำหรับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยทั้งปตทมีสิทธิ์แล้วนะคะเราเริ่มมีทำแล้วนะครับแล้วเราจะขยายเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นไปตามนโยบายกลไกของราคาแล้วก็เป็นไปตามที่เราต้องจัดการเรื่องเขาเรียกว่า value chain เรื่องการผลิตเรื่องถังเก็บนะครับเรื่องระบบการและก็ตามเป้าหมายนะครับที่ทางด้านท่านโอนท่านธีรพรนะครับได้ดำเนินการเราคาดว่าเราจะมีครบทุกปั๊มเนี่ยประมาณสักไตรมาสที่1ของปีหน้านะครับในสิ้นปีนี้นะคะในสิ้นปีนี้เนี่ยเราคิดว่าเราจะอยู่ประมาณ300 ปั๊มในเกือบทุกจังหวัดนะครับเพราะว่าเราต้องดูแลเรื่องของการดำเนินการของสถานีบริการครับมันช่วยเกษตรกรได้อย่างไรบ้างครับจริงๆแล้วเนี่ยการดำเนินการธุรกิจอันนี้เนี่ยนะครับเราเห็นเลยว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ลงทุนแข็งเพราะว่าเรามีทั้งปั๊มน้ำมันนะครับที่มาทำเป็น CPO ทำเป็น B100 ได้นะครับเพื่อมาผสมดีเซลขณะเดียวกันเนี่ยเราจะมีน้ำตาลเพื่อทำกากน้ำตาลเพื่อทำเอทานอลเรามีมันสำปะหลังเพื่อทำเอทานอลนะครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับเท่าที่เก็บตัวเลขดูทั้งประเทศเราสามารถมีเงินเข้าถึงล้านบาทนะครับในการประหยัดเงินตราในต่างประเทศนะครับที่ต้องเอาเงินไปซื้อน้ำมันดิบเข้ามาตัดอันนี้ก็แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเท่าที่เราจับตัวเลขนะครับมันสามารถลดเรื่องสโมกลดด้วยค่าปาร์ติเคิลได้นะครับสโมกเนี่ยลดไปได้ 30-40%ซึ่งทำให้อากาศดีโดยปกติแล้วเนี่ยเราพลังงานของเราเนี่ยนะเป็นพลังงานที่สะอาดที่สะอาดจริงๆใช่ครับใช่ครับคนถึงฟังได้ครับและเรียนของทุกท่านด้วยครับท่านช่วยพูดเรื่อง